ส่วนการปลูกดาวเรืองที่ทุ่งดาวเรืองรวมใจพักที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่ทางรายการชั่วโมงสร้างสุขเราได้ไปนำเสนอที่ดิฉันก็ลงพื้นที่ไปรายงานสดมาให้ดูนะคะเมื่อวันที่17 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดเขาขอแรงค่ะคุณเจมีการแชร์กันในสื่อสังคมออนไลน์นะคะเพราะวันนั้นทำไม่ทันย้ายกล้าออกจากถาดเพาะแล้วก็ลงถุงดำแล้วก็จะต้องไปวางเรียงในพื้นที่ที่เป็นบริเวณกว้างแล้วก็เป็นเลข9ใหญ่โตนะคะวันนั้นไม่ทันนะคะหลังจากที่กองพลที่1รักษาพระองค์ร่วมกับส่วนราชการองค์กรต่างๆและประชาชนนักเรียนร่วมกันปลูกดอกดาวเรือง 450,000 ต้นที่ตำบลแก่งเซียนจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีกำหนดการย้ายต้นกล้าลงถุงดินตั้งแต่วันที่17 ถึง 22 สิงหาคมนี้ซึ่งทางผู้จัดจะขยายเวลาในการย้ายต้นกล้าให้เสร็จภารกิจถึง23 สิงหาคมนี้ค่ะตอนนี้ขาดกำลังคนที่จะมาช่วยย้ายต้นกล้าลงถุงจำนวนมากเลยจึงได้มีการประกาศขอกำลังจิตอาสาไปร่วมภารกิจปลูกดอกดาวเรืองซึ่งหากย้ายลงดินไม่ทันในเวลาที่กำหนดต้นกล้าก็จะตายนะคะก็จะผิดแผนไปหมดเลยส้มต้นกล้าจำนวน 450,000 ต้นถูกย้ายลงดินไปแล้วเพียง 200,000 ต้นเหลือต้นกล้าอีก 250,000 ต้นที่ยังไม่ได้ทำการย้ายลงถุงนั่นหมายความว่าขณะที่เรากำลังรายงานข่าวออกอากาศอยู่เนี่ยเขาก็กำลังกุลีกุจอทยอยทำแต่มันเยอะจริงๆนะคะ 450,000 ต้นด้วยหวังที่จะทำให้เป็นทุ่งดาวเรืองแห่งประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีทุ่งดาวเรืองที่ปลูกดอกดาวเรืองมากขนาดนี้มาก่อนในประเทศไทยจึงเป็นการใหญ่มากซึ่งกำลังพลเขาก็มีกองพลที่1กองพลที่9รักษาพระองค์แล้วก็ขออบต.ขอโรงเรียนต่างๆมาช่วยนะคะแต่ว่าก็อาจจะไม่ทันการนะคะจิตอาสาท่านใดหรือหน่วยงานใดสนใจจะไปร่วมภารกิจอันสำคัญนี้ช่วยย้ายต้นกล้าดอกดาวเรืองลงดินไปกันได้เลยค่ะทุ่งดาวเรืองรวมใจพักอยู่ที่ตำบลแก่งเซียนจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโทรศัพท์ไปติดต่อนัดหมายอะไรกันก่อนก็ได้นะคะหรือถามทาง 0945416624 หรือสแกนQR code ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะท่านดูที่มุมจอเวลานี้มี QR code ปรากฏอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามือถือของท่านสแกนเพื่อร่วมรับข้อมูลข่าวสารได้เลยค่ะมีของแต่ว่าขาดคนต้องไปช่วยกันนะครับและอย่างที่พี่หนิงบอกถ้าหากว่าไปช่วยกันไม่ทันต้นกล้าที่อุตสาห์เพาะไว้ก็จะตายหมดนะฮะ